ขอโทษทุกคนก่อนเลยเพราะว่าคลิปนี้มันจะมีคำว่าน่ารักเยอะมากๆก็ทุกคนดูดีมันน่ารักมากจริงอันนี้เป็นเคส AirPods ของ Cry Baby Corsair Club นะคะเป็นของ Pop Mart เลยอันนี้คือแบบสั่งพีมันนานมากๆก่อนที่น้องเขาจะวางขายอีกนะคะซึ่งแบบทุกคนรู้สึกคิดไม่ผิดเลยที่แบบสั่งซื้อมาเพราะว่ามันน่ารักมากๆคือน้องเขาจะเหมือนเป็นกระเป๋าทุกคนแล้วก็คือเป็นขนนุ่มๆเลยอะดีเทลด้านหน้าก็คือแบบโอ้ยโคตรน่ารักตัวน้องขนดอกไม้ก็คือจะเป็นแบบเดียวกับตัวที่เป็นดอกไม้ดำๆเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวพวงกุญแจเอาไว้เกี่ยวด้วยซึ่งนี่แหละฉันซื้อมาเพราะเหตุนี้เลยส่วนด้านหลังก็เป็นซิปนะเอาไว้ใส่ AirPods หรือว่าใส่ของจุกจิกก็คือได้เลยแกคือแบบอันนี้มันน่ารักมากจริงน่ารักแบบมากอ่ะใครยังพอหาได้นะคะจะบอกว่ารีบเลยมันแบบเลิศจริงขอนี้